ง่ายมากนะเด็กทำได้นะดึงฝานี้ขึ้นมา yes แล้วก็นี่ใส่ลงไปฝาแรงเลยแรงตุ้มปังตัวอีกให้น้ำให้ไฟมันหยุดก่อนน้ำได้แล้วปรับระดับน้ำเลยกดเลยมันได้แล้ว